การสร้างไฟล์ PDF จากหน้า Layout เมื่อเราต้องการสร้างไฟล์ PDF จากหน้า Layout นั้นก่อนอื่นจะต้องกำหนดเครื่องปริ้นให้เป็น PDF ซะก่อนโดยเข้าไปที่รายการ Output และดูที่รายการ Page Setup Manager ตรงนี้จะมีรายการ Page Setup อยู่นะครับในส่วนของ Layout ที่1หรือ Layout ที่2จะต้องตั้งค่าเป็น AutoCAD PDF ให้เรียบร้อยซึ่งสามารถตั้งได้โดยการเลือกที่ Modify และเลือกตรงนี้ให้เรียบร้อยเป็น AutoCAD PDF และตั้งค่าต่างๆตามการพิมพ์ตามปกติกดโอเคและ Close เมื่อตั้งค่าเป็นเครื่องพิมพ์ PDF แล้วคลิกเลือก Export ในส่วนของ Output เลือกที่ PDF จะปรากฏหน้าต่างให้ได้กำหนดค่าของ PDF ที่ Export สามารถเลือกได้ว่าจะนำไปเป็นเฉพาะ Current Layout หรือไปที่ All Layout เช่นเราจะลองไปที่ Current ก่อนนะครับกดปุ่ม Save เพียงเท่านี้ก็จะได้ไฟล์ PDF ออกมาชื่อไฟล์ Title Box ตามชื่อไฟล์ของเราทดลองเปิดดูเราจะพบว่ามีไฟล์ Title Box ขึ้นมาและจะมี1หน้าก็คือใน Layout ที่1นั่นเองครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลองลบทิ้งไปก่อนต่อไปจะลอง Export PDF และเลือกเป็น All Layout กด Save โปรแกรมก็จะทำการบันทึกไฟล์ออกมาเป็น1ไฟล์แต่ว่าจะมีหน้าให้2หน้าตามหน้า Layout นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูนะครับตรงนี้ไฟล์ชื่อเดิมนะครับเปิดขึ้นมาจะเห็นว่าอันนี้เป็นหน้าที่1อันนี้เป็นหน้าที่2ซึ่งก็จะมี2หน้าซึ่งก็จะเหมือนกับไฟล์งานใน AutoCAD ของเรานะครับนี่ก็คือวิธีการในการสร้างไฟล์ PDF จากหน้า Layout ใน AutoCAD นะครับ